วันนี้เราจะพามาตัดแอร์มิตซูบิชิอิเล็กทริกนะครับอาการก็ตันนะครับน้ำหยดเรื้อรังต้องยกคอยเย็นลงมาล้างนะครับแยกชิ้นส่วนล้างเลยนี่คือคอยร้อนนะครับเราจะต้องยกคอยร้อนลงมาด้วยนะครับเนี่ยยกไว้ยกอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวใจเย็นบล็อกน้ำยาก่อนนะครับถ่ายวิดีโอหน่อยนะถ่ายออกนะครับตัวนี้เราจะเปิดน้ำยาเอาไปแจเอลมานำเดี๋ยวเราจะบล็อกปิดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะดูดน้ำยาให้กลับเข้ามาในระบบพอน้ำยากลับเข้ามาในระบบแล้วก็เราก็จะปิดตัวนี้แล้วก็จะแยกออกนะครับนี่นะครับเราใส่เดี๋ยวเตรียมปิดน้ำยานะครับอันนี้ครับใส่เซฟตี้วาล์วเข้าไปแรงดันมันสูงนี่คือเกียร์นะครับเกียร์นะครับเราจะหมุนให้น้ำยาวิ่งนะครับตอนนี้น้ำยาขึ้นมาแล้วนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเข้าบล็อกแล้วตัวยกเบรกเกอร์ลงได้เด้อเวลาเข้าให้สัญญาณนะไว้สแตนบายเด้อเดี๋ยวเราจะทำการบล็อกน้ำยาแล้วนะบอกแล้วนะครับตอนนี้น้ำยาลงมาแล้วนะครับปิดเลยบล็อกแล้วนะครับน้ำยาเรียบร้อย
ก็น้ำยาตอนนี้ก็ลงมาหมดแล้วนะครับคลายออกนะครับโอเคตัดระบบไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดคอยเย็นลงมาเรียบร้อยเอาค่อยหอนลงก่อนเนาะโอ้เราถอดชุดนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะปลดสายไฟกันไม่มีพื้นที่นะครับออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปลดสายไฟคลายออกนะครับออกมาแล้วนะครับล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวน็อตหายต่อไปนะเราจะปลดตัวเนี้ยคลายออกแล้วนะครับต้องยกคอยร้อนลงมานะครับ ไม่งั้นมันจะคลายท่อด้านในไม่ได้เรียบร้อยเอาลงเลยป่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราปลดลงมาแล้วเดี๋ยวจะยกคอยเย็นลงยกขึ้นเลยมั้ยยกขึ้นเลย ดึงเข่าหาโตก่อนหน่อยนึงแล้วก็ดันถึงข้างเทิงค่อยยกมั้งเห็นปะขึ้นจากล็อกแล้ววะติดข้างล่างเบิ่งน้ำนี่มันต้องยกดึงเข่าหาโตก่อนมันเป็นอันนี้มันอยู่
มาเดี๋ยวข้าจัดการเองมา ใช้เรื่องอะไรแต่ไม่แต่ไป ปรับระดับให้เขาไหมเนาะ มือว่างเลยมือเยอะ หลายป่ะ ร้ายแล้วปกติผิดแล้วผิดเส้น เดี๋ยวปรับระดับใหม่นะครับ ระดับไม่ได้ด้วยแล้วเขาติดมาเป็น10 ปีเลยเนี่ยอันนี้ก็น่าจะมีส่วนนำ ข้าวเพื่อนนี่มันก็สิตำนะเพื่อนขยับไม่อีกมันดี ลองดูเจาะใหม่นะโอเคปรับระดับแล้วนะครับ มันต้องเป็นตั้งเยียงพักกันนะมันประมาณนี้ป่ะ มานี่ก็เพราะว่าพันจันทร์มันหลายโพด สิบงามเลย มองงามแล้วถอดนะครับ นี่น็อตตัวนี้ แล้วก็ถอดฝาออกมาเลยเอามาเนี่ยถอยออกถอดออกเลย นี่เป็นยังไง นี่จะมีละหนามันลอยไปก่อนค่อยๆดึงออกมาเดี๋ยวให้มันดูดออกจากกันเดี๋ยวมานำตัวนี้สำคัญให้มันอยู่สุดของมันลองหันมาอยู่ยังไงเอาเป็นยังนี่เอาเต็งสิตั้งไว้ยังสิเสียบเข้านี่มันจะมีหูมันเห็นอยู่บ่นี่อันนี้มันอยู่ยังสิเอาเทียบกันสายพันไว้แล้วมันสิลดออกจากกันกันสันมันสิบอสวิ่งผิดแล้วอยู่ในนั้นใส่ไฟอีก เดี๋ยว ติดสายไฟทำมันเลยปลาตัวเดียวเข้าไปปาด โต๊ะกับเปิดนี่เด้อ ค่ายสายไฟออก เปิดออกก่อน ลองสีได้ดิติดนี่เหรอ ออกมาแล้วนี่ตัวรอสายไฟออกก่อน อ๋อ ติดนี่ โอเคเอาสายออก เพื่อจะปาดออกจะข้ามมันหรือไม่โดนคนนี่นะปาดมันจะลืมมาด้วย ปลาดอกก็ได้ปลาดอกด้วยกันล็อกเอาออก
ำให้ได้เด้ออันนี้อย่างนี้สายอย่างดำเอียงอ๋อนี่เซนเซอร์ถอดเซนเซอร์ออกดึงออกเลยเอาอย่างมันแทงนี่ครับพวกใช้ไฟเนี่ยแทงดันให้มันดันออกมาเลยปึ๊สต่อไปเอามอเตอร์ฝาเนี่ยมันติดเนี่ยเช็ดจะได้เสียมอเตอร์นี่น็อต1 2ถอดฝานี่ออกติดอย่างหรือเปล่าหาเบิ่งดูติดอะไรที่ผมออกล็อกซื้อๆประมาณนั้นเดี๋ยวมันมีอะไรอีกแม่นบ่ชุดเดียวกันก็ค่อยเอาออกก็ค่อยขยับโอ้มันจะออกมาพร้อมมอเตอร์เลยบ่แม่นบ่แม่นบ่มันจะออกมาพร้อมมอเตอร์เลยเอาคลายมอเตอร์ออกโอเคออกมาแล้วนะครับน็อตตรงมอเตอร์ขันไว้นะเดี๋ยวมันสิรุดนี่คือตัวมอเตอร์นะครับที่เราถอดออกมาก็นี่ชุดคอนโทรลฝาประกบนี่ชุดนี้นะปิดอะไรนี่วะนั่นแหละโอเคแล้วก็ตัวนี้ติดอีหยังมั้งนี่นะครับโอ้เกือบนะครับตันโอ้โหนะครับไม่เหลือนี่ครับเนี่ยตันเลยให้เห็นไหมครับเนี่ยขี้เลนเนี่ยน้ำไม่ไหลลงเห็นป่ะเห็นไหมเนี่ยลงมามันก็ล้นออกนี่ครับส่วนตัวนี้คือตัวคอยนะครับก็เดี๋ยวเราล้างด้วยน้ำยาใหม่นะครับนี่นะครับ
ทุกคนตั้งเขานะตั้งเลยตั้งเลยให้ทำล่างหน่อยนึงแล้วใช้น้ำยาเอาเดี๋ยวเราขัดใหม่เลยนะครับในหมวกสองอันนี้กำลังกัดคราบสกปรกออกมานะครับ นี่บอลมาดูเนี่ยมันสกปรกขนาดไหนเนี่ยเห็นไหมมันดันเศษที่มันติดอยู่อะ อ๋อไปใส่น้ำยาเข้าไปอ่ะ เห็นไหมเพราะว่าเวลาเราเปิดแล้วเราปิดเลยเสร็จแล้ว มันก็จะคราบฝุ่นคราบอะไรมันก็จะแข็งตัวมันก็จะอุดตันในฟินคอยล์ ลมก็ไม่ค่อยออกเนี่ยจิกเลยเนี่ย ยากัดออกมาฟูออกมาเลยนะ อืม